ดีค่ะพบกับฟอร์ดมหาสารคามนะคะหม่อนฟอร์ดมหาสารคามติ๋วSC ติ๋วนะคะฟอร์ด VIP มหาสารคามค่ะในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้บอกไปแล้วไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอเราจัดให้ตัวนี้จะเป็น Y แท็กนะคะ4x4เรามีจำนวนจำกัดภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะราคาจาก1,345,000 บาทเพียง959,000 บาทค่ะนี่จำนวนจำกัดนะคะแคปนะคะ XLS เกียร์ออโต้ยกสูงราคา 814,000 บาทเราไม่ขายเราจัดให้ลูกค้าเพียง 565,000 บาทเท่านั้นนะคะต้องไม่ต้องกังวลเรื่องคนค้ำเพราะกระบะเราที่มีทางค้ำให้เกษตรกรพ่อค้าแม่ขายไม่ต้องกังวลเรื่องโครงการบสยใช่ถูกต้องก่อนวันนี้เอาแค่นี้แหละ